ประวัติศาสตร์โลกอันซับซ้อนที่เราเรียนรู้ผ่านตำราอาจถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนในจานอาหารตรงหน้าเราตั้งแต่เฟรนช์ฟรายร้อนๆที่เราหยิบกินเล่นผัดไทยรสจัดจ้านริมทางไปจนถึงทาโก้ที่วางขายอยู่คนละซีกโลกทุกคำที่เราเคี้ยวกลืนไม่ได้มีแค่รสชาติความอร่อยแต่คือรสชาติของการเมืองการอพยพย้ายถิ่นและการช่วงชิงอำนาจระดับชาติคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปถอดรหัสลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุดิบสามัญประจำบ้านเพื่อสำรวจว่าอาหารจานเล็กๆเหล่านี้ส่งแรงกระเพื่อมที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติไปตลอดกาลได้อย่างไรในรหัสลับบนจานอาหารรสชาติที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์ที่เรามักเข้าใจว่าถูกขับเคลื่อนด้วยสงครามหรือการเมืองแท้จริงแล้วมีอาหารเป็นตัวละครลับที่ทรงอิทธิพลไม่แพ้กันอาหารจานธรรมดาที่เราคุ้นเคยมีเรื่องราวซ่อนอยู่มากกว่าความอร่อยหากเราสืบค้นลึกลงไปผ่านงานวิจัยและเอกสารทางประวัติศาสตร์เราจะพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจว่าอาหารเป็นฟันเฟืองสำคัญในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการสร้างชาติหรือแม้กระทั่งกำหนดชะตากรรมของประชากรโลกการมองประวัติศาสตร์ผ่านอาหารทำให้เราเห็นมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของปากท้องแต่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ของการดิ้นรนและการอยู่รอดของมนุษย์สิ่งที่เราจะสำรวจกันในวันนี้คือการเปิดเผยความจริงที่ว่าวัตถุดิบธรรมดาอย่างมันฝรั่งหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวเคยทำหน้าที่เป็นอาวุธและเครื่องมือทางการทูตมาแล้วในอดีตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อาหารต้องย้อนกลับไปที่มันฝรั่งพืชหัวที่ถือกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้แถบประเทศเปรูและโบลิเวียซึ่งมนุษย์ที่นั่นเพาะปลูกมานานนับหมื่นปีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อโลกเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนโคลัมบัสซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าพืชสัตว์เทคโนโลยีและวัฒนธรรมครั้งมโหฬารระหว่างโลกเก่ายุโรปเอเชียแอฟริกากับโลกใหม่อเมริกามันฝรั่งคือของขวัญชิ้นสำคัญจากโลกใหม่ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตชาวยุโรปไปโดยสิ้นเชิงโดยคุณสมบัติที่ปลูกง่ายให้พลังงานสูงและทนทานต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดีกว่าธัญพืชเดิมอย่างข้าวสาลีมันฝรั่งจึงกลายเป็นฮีโร่ที่เข้ามาแก้ปัญหาความอดอยากและเป็นอาหารหลักของคนยากจนในยุคนั้นผลกระทบระยะยาวของมันฝรั่งนั้นมหาศาลเกินกว่าที่เราจะคาดคิดมีงานวิจัยประเมินว่าการเข้ามาของมันฝรั่งมีส่วนทำให้ประชากรในแถบแอฟริกายูเรเซียเพิ่มขึ้นราว 12-25% ในช่วงปี 1700 ถึง 1900 แรงงานราคาถูกที่เพิ่มขึ้นนี้เองคือเชื้อเพลิงสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าพืชหัวใต้ดินหน้าตาธรรมดานี้มีพลังในการเปลี่ยนโครงสร้างประชากรโลกได้อย่างน่าเหลือเชื่ออย่างไรก็ตามเหรียญย่อมมี2ด้านการพึ่งพาพืชชนิดเดียวมากเกินไปนำมาซึ่งบทเรียนราคาแพงกรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดคือโศกนาฏกรรมในไอร์แลนด์ช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ชาวไอริชพึ่งพามันฝรั่งเป็นอาหารหลักแทบทุกมื้อแต่ปัญหาคือพวกเขามีสายพันธุ์มันฝรั่งที่ปลูกเพียง 1-2 สายพันธุ์เท่านั้นเมื่อเกิดโรคระบาดในพืชที่เรียกว่าโปเตโต้ไบรท์เชื้อราได้ทำลายผลผลิตมันฝรั่งจนราบคาบทั้งเกาะนำไปสู่ภาวะอดอยากครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ผู้คนนับล้านต้องล้มตายและอีกนับล้านต้องอพยพหนีตายไปยังสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพและเรื่องความมั่นคงทางอาหารที่ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับปัจจุบันการขาดความหลากหลายทางพันธุกรรมของพืชอาหารเปรียบเสมือนการเอาไข่ทุกฟองใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวซึ่งเป็นความเสี่ยงที่โลกเรายังคงต้องเฝ้าระวังอยู่เสมอเรื่องราวที่ซับซ้อนแต่น่าสนใจของเมนูยอดฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายคำถามโลกแตกคือมันเป็นของฝรั่งเศสหรือเบลเยียมกันแน่ฝรั่งเศสอ้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีการขายมันฝรั่งทอดที่สะพานปงเนิร์ฟในปารีสมาตั้งแต่ช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสปี 1789 และมีสูตรตีพิมพ์ในตำราอาหารในปี 1795 ในขณะที่เบลเยียมมีเรื่องเล่าที่โรแมนติกกว่าว่าชาวบ้านยากจนในเมืองนามัวราวปี 1680 ริเริ่มหั่นมันฝรั่งเป็นรูปปลาเพื่อทอดกินแทนปลาจริงในช่วงแม่น้ำเป็นน้ำแข็งแต่ข้อมูลเชิงลึกจากนักประวัติศาสตร์อาหารชี้ให้เห็นว่าเรื่องเล่าของเบลเยียมอาจมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่า
เพราะในยุคนั้นน้ำมันเป็นของราคาแพงมากชาวบ้านที่ยากจนไม่น่าจะมีกำลังซื้อน้ำมันมาทอดอาหารแบบท่วมน้ำมันหรือดีฟฟรายได้อีกทั้งมันฝรั่งยังไม่แพร่หลายในพื้นที่นั้นจนกระทั่งหลังปี 1735 แล้วชื่อเฟรนช์มันจากไหนมีทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าทหารอเมริกันในสงครามโลกครั้งที่1ที่ไปประจำการในเบลเยียมซึ่งเป็นประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นคนเรียกเมนูนี้ตามภาษาที่ได้ยินแต่อีกทฤษฎีที่น่าสนใจคือคำว่า French อาจจะมาจากคำกริยา to French ซึ่งเป็นเทคนิคการหั่นวัตถุดิบเป็นแท่งยาวไม่ได้เกี่ยวกับสัญชาติเลยแต่ไม่ว่าที่มาจะเป็นอย่างไร French fry ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารมหาชนโดยมีโทมัส เจฟเฟอร์สันประธานาธิบดีสหรัฐเป็นผู้นำเข้าเมนูนี้สู่ทำเนียบขาวในปี 1802ตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทยครับเมนูผัดไทยที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นอาหารโบราณแท้จริงแล้วคือสิ่งประดิษฐ์ทางการเมืองในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามแต่ข้อมูลก็ระบุว่าจอมพลป.เองก็อาจไม่ใช่คนคิดค้นสูตรและไม่ได้เจาะจงแค่ผัดไทยแต่เป็นนโยบายรณรงค์ให้คนไทยกินก๋วยเตี๋ยวในภาพรวมนโยบายนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง2ประการแรกคือเศรษฐกิจและปากท้องในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เกิดน้ำท่วมใหญ่และข้าวแพงรัฐบาลจึงส่งเสริมให้กินก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากปลายข้าวเพื่อลดการบริโภคข้าวสารและส่งเสริมอุตสาหกรรมต่อเนื่องอย่างโรงงานเส้นน้ำตาลและน้ำปลาประการที่2คือการสร้างชาติผ่านนโยบายรัฐนิยมเพื่อลดอิทธิพลทางเศรษฐกิจของชาวจีนโดยการนำวัฒนธรรมการกินก๋วยเตี๋ยวของจีนมาปรับปรุงและสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้เป็นของไทยความน่าสนใจคือแนวคิดที่ว่าก๋วยเตี๋ยวคืออาหารประชาธิปไตยเพราะเป็นอาหารที่เปิดกว้างให้ผู้กินปรุงรสได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดหรือเลือกเส้นได้หลากหลายสะท้อนถึงการปรับตัวของวัฒนธรรมอาหารที่ยืดหยุ่นและเข้าถึงผู้คนได้ทุกระดับจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไทยในที่สุดครับข้ามทวีปไปที่เม็กซิโกเรื่องราวของทาโก้ก็เต็มไปด้วยความน่าสนใจคำว่าทาโก้เดิมทีอาจไม่ได้หมายถึงอาหารแต่มาจากคำเรียกแท่งดินปืนที่คนงานเหมืองใช้ระเบิดหินซึ่งมีลักษณะการห่อกระดาษคล้ายกับแป้งตอร์ติญ่าห่อไส้แต่จุดที่แสดงถึงการเชื่อมโยงกับมนุษย์ได้ดีที่สุดคือกำเนิดของทาโก้อัลพาสตอร์หรือทาโก้หมูย่างเมนูนี้เกิดจากการอพยพของชาวเลบานอนเข้าสู่เม็กซิโกในช่วงปี 1900 พวกเขานำเทคนิคการย่างเนื้อแนวตั้งแบบชาวามาติดตัวมาด้วยแต่เมื่อต้องปรับตัวเข้ากับท้องถิ่นจึงเปลี่ยนจากเนื้อแกะเป็นเนื้อหมูซึ่งเป็นอิทธิพลจากสเปนและเสิร์ฟบนแป้งตอร์ติญ่าข้าวโพดซึ่งเป็นอิทธิพลของชนพื้นเมืองแทนขนมปังพิต้านี่คือตัวอย่างที่งดงามของการผสมผสานทางวัฒนธรรมอาหารจานนี้ไม่ได้เกิดจากชาติใดชาติหนึ่งแต่เกิดจากการเดินทางการพบปะและการปรับตัวของผู้คนต่างเชื้อชาติจนเกิดเป็นนวัตกรรมความอร่อยใหม่ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของเม็กซิโกเรื่องราวทั้งหมดนี้ตอกย้ำว่าอาหารคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตมันบอกเล่าการเดินทางการเมืองและการต่อสู้ของมนุษยชาติและเรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไปข้อมูลคาดการณ์ว่าประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นเป็น 9,700 ล้านคนภายในปี 2050 ซึ่งจะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อความต้องการอาหารความไม่มั่นคงทางอาหารยังคงเป็นปัจจัยหลักที่ผลักดันให้เกิดการอพยพย้ายถิ่นของผู้คนในปัจจุบันตามข้อมูลจากโครงการอาหารโลกเช่นเดียวกับในอดีตการเคลื่อนย้ายของผู้คนย่อมนำมาซึ่งการพบปะสังสรรค์ทางวัฒนธรรมครั้งใหม่เราอาจกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เมนูอาหารหน้าตาแปลกใหม่ซึ่งเกิดจากการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดกำลังก่อกำเนิดขึ้นเงียบๆในมุมใดมุมหนึ่งของโลกเพื่อรอวันที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมวลมนุษยชาติก็เป็นได้ครับ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ